สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับขีปนาวุธ AGM-114 Hellfire ที่พัฒนาขึ้นเพื่อใช้งานกับเฮลิคอปเตอร์โจมตีแต่ด้วยอานุภาพการทำลายล้างสูงความเร็วที่รวดเร็วความแม่นยำที่ยอดเยี่ยมทำให้มีการพัฒนารุ่นต่างๆออกมาเพื่อใช้งานในสงครามต่อต้านการก่อการร้ายและภารกิจรอบสังหารบุคคลสำคัญก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหานะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กับทีมงานกันด้วยนะคะเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2022 เวลา 6:18 นาทีขีปนาวุธ2ลูกได้พุ่งเข้าสู่บ้านหลังหนึ่งในกรุงคาบูประเทศอัฟกานิสถานขีปนาวุธที่ยิงจากโดรนลีเพอร์ของกองทัพสหรัฐได้สังหารเป้าหมายอย่างแม่นยำขณะที่เขายืนอยู่ที่ระเบียงตามปกติและมองไปรอบๆตามความเคยชินเป้าหมายของสหรัฐคือไอมานอัลซาฮิลีผู้นำกลุ่มอัลกอฮิดะซึ่งถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในผู้วางแผนการก่อการร้ายในสหรัฐตามเวลาของสหรัฐอเมริกาวันที่ 1 สิงหาคมประธานาธิบดีโจไบเดนได้กล่าวสุนทรพจน์ต่อประชาชนที่ทำเนียบขาวหลังจากมีการโจมตีเสร็จสิ้นไปแล้ว 36 ชั่วโมงประธานาธิบดีไบเดนกล่าวว่าความยุติธรรมได้เกิดขึ้นแล้วพร้อมย้ำว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนหรือศัตรูซ่อนตัวอยู่ที่ใดหากเป็นภัยคุกคามต่อประชาชนอเมริกันสหรัฐจะตามล่าและกำจัดพวกเขาให้ได้สำหรับเหตุผลที่ประกาศปฏิบัติการเสร็จสิ้นสำเร็จหลังจากผ่านไปแล้ว 36 ชั่วโมงหนังสือพิมพ์ The Guardian ได้วิเคราะห์ว่าเนื่องจากสหรัฐมีการสังหารบุคคลสำคัญมาแล้วหลายครั้งและเคยมีพลเรือนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากจึงต้องใช้เวลาในการตรวจสอบว่าการโจมตีครั้งนั้นไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายเช่นนั้นในการโจมตีที่มีเป้าหมายนั้นสามารถลดความเสียหายต่อพลเรือนอื่นๆให้เหลือน้อยที่สุดได้กองทัพสหรัฐได้ยืนยันว่าญาติของเขาสามารถเดินออกมาจากบ้านที่ถูกโจมตีนั้นได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ได้รับบาดเจ็บสิ่งนี้เป็นไปได้เพราะเป็นการใช้อาวุธ AGM-11R9X หรือที่เรียกว่าขีปนาวุธนินจาขีปนาวุธนี้ซึ่งเป็นรุ่นที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Hellfire นั้นแทนที่จะใช้ระเบิดแรงสูงกับบรรจุก้อนเหล็กหนัก 45 กิโลกรัมไว้ภายในก้อนเหล็กนี้จะกางใบมีดทั้ง 6 ใบออกเมื่อเข้าใกล้เป้าหมายทะลุผ่านคอนกรีตและแผ่นเหล็กที่ขวางเส้นทางการบินก่อนจะเข้าจู่โจมเป้าหมายโดยตรงเนื่องจากขีปนาวุธนี้ไม่ระเบิดจึงสามารถลดความเสียหายข้างเคียงให้น้อยที่สุดยกเว้นเป้าหมายที่ต้องการโจมตีซึ่งช่วยลดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากนานาชาติเกี่ยวกับการสูญเสียพลเรือนจากการปฏิบัติการทางทหารที่เกินขอบเขตขีปนาวุธ AGM-114 Hellfire เป็นขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อทดแทนขีปนาวุธต่อต้านรถถังโทที่ใช้ติดตั้งบนเฮลิคอปเตอร์เหมือนที่หลายคนทราบกันดีขีปนาวุธโทเป็นขีปนาวุธบังคับทิศทางผ่านสายโดยหลังจากที่ยิงออกไปแล้วขีปนาวุธจะยังคงเชื่อมต่อกับผู้ยิงด้วยสายลวดทำให้ผู้ควบคุมไม่สามารถเคลื่อนย้ายไปไหนได้จนกว่าจรวดจะถึงเป้าหมายจำเป็นจะต้องบังคับทิศทางขีปนาวุธให้เข้าเป้าโดยวิธีการควบคุมแบบใช้สายนี้ทำให้พิสัยการยิงสั้นและไม่สามารถหลบซ่อนตัวหลังจากการยิงได้จึงมีข้อจำกัดในเรื่องความอยู่รอดอย่างมากเพื่อแก้ไขข้อเสียเหล่านี้กองทัพบกสหรัฐจึงเริ่มพัฒนาขีปนาวุธที่ยิงจากเฮลิคอปเตอร์ในปี 1974 โดยใช้ระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์ในการติดตามเป้าหมายและทำงานในแบบยิงและลืมชื่อ Hellfire นั้นมาจากตัวอักษรตัวแรกของคำว่า Hellborn Laser Fire and Forgot Missile ซึ่งกลายเป็นคำพูดสามัญที่ใช้เรียกกันจนติดปากอย่างไรก็ตามกระบวนการพัฒนา Hellfire ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเริ่มตั้งแต่การตัดสินใจว่าจะกำจัดสายลวดและเลือกวิธีนำวิถีขีปนาวุธแบบใดก็เป็นเรื่องที่ท้าทายแล้วในช่วงกลางทศวรรษ 1970 เทคโนโลยีเลเซอร์ยังไม่ได้ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายเหมือนในปัจจุบันทำให้ระบบค้นหาเป้าหมายแบบด้วยตัวเองที่ค้นหาเป้าหมายด้วยตัวเองนั้นมีราคาแพงมากดังนั้นจึงตัดสินใจใช้ระบบนำวิถีแบบกึ่งใช้งานเองวิธีนี้ใช้เลเซอร์แทนสายลวดในการนำวิถีขีปนาวุธทำให้ผู้ยิงมีโอกาสรอดชีวิตสูงขึ้นและเนื่องจากไม่มีสายลวดขีปนาวุธจึงมีความเร็วสูงขึ้นมากรวมถึงพิสัยการยิงก็เพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าอย่างไรก็ตามเนื่องจากไม่ได้ใช้ระบบยิงแล้วลืมจึงทำให้การโจมตีเป้าหมายหลายจุดทำได้ยากด้วยข้อด้อยนี้เฮลิคอปเตอร์อาปาเช่รุ่นแรกๆจึงได้มีการพิจารณาติดตั้งตัวชี้เป้าจำนวน3 ชุดเพื่อโจมตีเป้าหมาย3 จุดพร้อมกันแต่เมื่อรถถังเริ่มติดตั้งระบบเตือนภัยเลเซอร์ทำให้การโจมตีรูปแบบนี้ยิ่งยากขึ้นจึงนำไปสู่การพัฒนารุ่นปรับปรุงที่ใช้ระบบยิงแล้วลืมซึ่งขีปนาวุธมีระบบค้นหาเป้าหมายโดยตนเองสามารถตรวจจับเป้าหมายและบินไปยังเป้าหมายได้ด้วยตนเอง
สิ่งนี้เป็นไปได้เพราะความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทำให้ต้นทุนของระบบค้นหาเป้าหมายลดลงอย่างไรก็ตาม Hellfire รุ่นแรกประสบความสำเร็จในการทดสอบยิงครั้งแรกในปี 1978 และได้ตัดสินใจผลิตจำนวนมากในเดือนมีนาคม 1982 จากนั้นในเดือนมิถุนายน 1982 กองทัพบกสหรัฐเริ่มติดตั้งตัวชี้เป้าด้วยเลเซอร์บนยานพาหนะและรถหุ้มเกราะต่างๆ การดำเนินการนี้ได้สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการปฏิบัติการร่วมระหว่างหน่วยการบินและหน่วยยานเกราะของกองทัพบกในปีถัดมาได้มีการทดสอบการรบอย่างจริงจังในปี 1983 มีการประเมินการเข้ากันในระหว่างการรบของนาโตที่ประเทศนอร์เวย์และในปี 1984 เฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ได้ยิงขีปนาวุธ Hellfire โดยมีเฮลิคอปเตอร์คิโอวะทำหน้าที่ชี้เป้าและนำวิถีให้กับขีปนาวุธโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในเดือนเมษายน 1986 Hellfire ได้เข้าประจำการบนเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่อย่างเป็นทางการ AGM-114 Hellfire มีความยาว 163-180 เซนติเมตร น้ำหนัก 45 กิโลกรัม มีความเร็ว 1.3 มาคและสามารถบินได้ไกล 8-11 กิโลเมตร ขีปนาวุธแบ่งออกเป็น 5 ส่วนหลัก โดยส่วนหน้าเป็นตัวค้นหาเป้าหมาย และถัดมาเป็นส่วนหัวรบ ส่วนหัวรบเป็นส่วนที่ได้รับการปรับปรุงมากที่สุดในบรรดาส่วนต่างๆของ Hellfire รุ่นแรกๆมีการใช้ระเบิดแบบเชฟชาร์กขนาด 88 กิโลกรัมในส่วนหัวรบต่อมาได้มีการปรับปรุงให้เป็นหัวรบแบบเทนเดมเพื่อเจาะทะลุเกราะปฏิกิริยาระเบิดโดยส่วนแรกจะระเบิดเกราะปฏิกิริยาก่อนและอีกส่วนหนึ่งจะเจาะทะลุเข้าไปในเกราะด้านในและระเบิดจากภายในนอกจากนี้ยังมี AGM-114N ที่ใช้หัวรบแบบความร้อนและแรงกดดันซึ่งสร้างความเสียหายด้วยความร้อนและแรงดันตามวัตถุประสงค์ของการปฏิบัติการที่แตกต่างกันและยังสามารถใช้หัวรบแบบอเนกประสงค์ได้อีกด้วยและยังมีรุ่นเช่น AGM-114R9X ที่ใช้ใบมีดแทนวัตถุระเบิดตามที่ได้กล่าวมาข้างต้นส่วนถัดจากหัวรบคือหน่วยนำวิถีซึ่งใช้ไจโรสโคปควบคุมการเคลื่อนไหวแบบยอร์กโลและพิชพร้อมระบบนำทางอัตโนมัติส่วนขับเคลื่อนใช้มอเตอร์จรวดเชื้อเพลิงแข็งและส่วนควบคุมใช้คลีปบังคับทิศทางที่ติดอยู่ด้านหลังปีกทั้ง4ในการควบคุมการบินHellfire ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนี้ถูกใช้งานบนแพลตฟอร์มหลากหลายไม่เพียงแต่เฮลิคอปเตอร์ AH-64 Apache เท่านั้นแต่ยังใช้ใน OH-58 Ikowa ZH-1Z Viper เฮลิคอปเตอร์ MH-60 Seahawk และแม้แต่ Eurocopter Tiger ก็ยังใช้ Hellfire เช่นกันนอกจากนี้ยังถูกใช้ในเครื่องบิน KC-130J Harvest Hawk และเครื่องบิน AC-130 กันชิปของนาวิกโยธินสหรัฐรวมถึงอากาศยานไร้คนขับอย่าง MQ-1 Predator และ MQ-1 Sea Eagle อีกทั้งเรือรบชายฝั่งชั้น Freedom และ Independent และเรือ Super Deborah ของกองทัพเรืออิสราเอลก็ใช้ Hellfire ด้วยเช่นกันเหตุผลที่ Hellfire สามารถใช้งานบนแพลตฟอร์มหลากหลายมากมายและมีรุ่นปรับปรุงและรุ่นพัฒนาต่อยอดหลากหลายตามภารกิจเป็นเพราะมันถูกใช้งานในสถานการณ์จริงอย่างกว้างขวางทำให้สามารถระบุข้อดีและข้อด้อยได้อย่างแม่นยำHellfire เป็นขีปนาวุธที่ใช้ทำลายฐานต่อต้านอากาศยานและฐานเรดาร์ของอิรักในปฏิบัติการ Desert Storm ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามอาเปอร์เซียในปี 1991 หลังจากนั้นในสงครามอาเปอร์เซียได้มีการยิงขีปนาวุธ Hellfire มากกว่า 3,000 ลูกจากเฮลิคอปเตอร์ Apache และมีการบันทึกว่าฝูงบิน Apache สามารถทำลายรถถังฆ่าศึกได้ถึง 50 คันด้วย Hellfireในช่วงแรกมีประสบการณ์ใช้งาน Hellfire อย่างน้อยอัตราความแม่นยำอยู่ที่ 79%แต่เมื่อเวลาผ่านไปกองทัพบกสหรัฐสามารถบรรลุอัตราความแม่นยำตามเป้าหมายเดิมที่ 90 ได้การผสมผสานที่มีประสิทธิภาพที่สุดในบรรดาแพลตฟอร์มต่างๆคือการติดตั้งบนอากาศยานไร้คนขับในช่วงปี 2000 กองทัพอากาศสหรัฐได้พิจารณาอาวุธที่สามารถใช้กับอากาศยานไร้คนขับแต่อาวุธที่กองทัพอากาศใช้นั้นมีน้ำหนักมากเกินไปทีมที่พัฒนาอากาศยานไร้คนขับ Predator ไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าจะพัฒนาอาวุธใหม่หรือไม่จนกระทั่งพวกเขาสังเกตเห็น Hellfire พอดีกับที่ CIA กำลังติดตามบินลาดินอยู่ได้เสนอที่จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงและติดตั้ง Hellfire และกองทัพอากาศสหรัฐได้อนุมัติทำให้ Hellfire ได้ถูกติดตั้งบนอากาศยานไร้คนขับ Reaperปัจจุบัน Hellfire ที่สามารถใช้งานได้หลากหลายตั้งแต่สงครามขนาดใหญ่และการต่อต้านการก่อการร้ายไปจนถึงการลอบสังหารบุคคลสำคัญเป็นที่ทราบกันดีว่ามีการใช้งานอยู่ใน 32 ประเทศทั่วโลกและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Hellfire แล้วท่านผู้ชมอยากให้ทางช่องทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องทุกช่องทางค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ